บางครั้งโลกก็ดูเหมือนจะเงียบงันต่อความดีที่เราทำความพยายามมากมายถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครมองเห็นเราอาจถูกมองข้ามถูกเอาเปรียบหรือถูกผลักไปอยู่ในมุมที่มืดที่สุดจนวันหนึ่งเราถามตัวเองว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมีความหมายหรือไม่แต่ความจริงคือความดีไม่เคยสูญเปล่าและหัวใจที่ซื่อตรงจะส่งเสียงดังที่สุดในวันที่โลกทั้งใบเงียบงันเพราะสุดท้ายแล้วโลกจะจดจำคนที่ไม่เคยหยุดทำความดี